สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่อง Anatomy of the Heart ดิฉันนางสาวนาเดีย ม่วงกลิ่นรหัส 671292 นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ Anatomy of the Heart คืออะไร Anatomy of the Heart นะคะก็คือกายวิภาคของหัวใจหรือว่าโครงสร้างของหัวใจนั่นเองค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าตำแหน่งหัวใจของคนเราอยู่ตรงไหนหัวใจของคนเราตั้งอยู่ตรงกลางหน้าอกค่อนมาทางซ้ายนิดหน่อยมีขนาดประมาณกำปั้นหน้าที่หลักคือปั๊มเลือดส่งออกออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงยันทั่วร่างกายค่ะการทำงานของหัวใจนะคะหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายโดยเลือดที่มีออกซิเจนจะถูกส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายและเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกส่งไปยังปอดเพื่อนำของเสียออกแล้วรับออกซิเจนกลับมาอีกครั้งเป็นวัฏจักรที่หมุนเวียนต่อเนื่องกันตลอดเวลาค่ะเรามาดูโครงสร้างต่างๆของหัวใจกันนะคะอย่างแรกเลยจะเป็น superior vena cava และ inferior vena cava นะคะเป็นการนำเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายเข้าสู่หัวใจที่ไร้เอเทียมค่ะต่อไปนะคะจะเป็น pulmonary artery เป็นการนำเลือดดำออกจากหัวใจไปยังปอดเพื่อฟอกเลือดค่ะ pulmonary vein นำเลือดที่มีออกซิเจนจากปอดกลับเข้าสู่หัวใจที่ left atrium ค่ะต่อไปจะเป็น right atrium นะคะเป็นการรับเลือดดำจากร่างกายส่งเลือดไปยัง right ventricle ผ่าน tricuspid valveต่อไปนะคะจะเป็น pulmonary semilunar valve นะคะเป็นการควบคุมไม่ให้เลือดที่ถูกสูบไปปอดไหลย้อนกลับไปที่หัวใจค่ะ tricuspid valve นะคะเป็นการกั้นระหว่าง right atrium และ right ventricle ป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับขึ้นไปค่ะต่อไปเป็น right ventricle นะคะเป็นการสูบเลือดไปยังปอดผ่าน pulmonary artery เพื่อเรียกเปลี่ยนก๊าซเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกและรับออกซิเจนเข้าค่ะต่อไปนะคะเป็น aorta นะคะส่งเลือดที่มีออกซิเจนจากหัวใจไปทั่วร่างกายค่ะ left atrium รับเลือดที่มีออกซิเจนจากปอดส่งลงไปยัง left ventricle ผ่าน bicuspid valve ค่ะต่อไปเป็น aortic semilunar valve นะคะควบคุมไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับจาก aorta กลับเข้าสู่หัวใจ bicuspid valve ค่ะกั้นระหว่าง left atrium และ left ventricle ป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับขึ้นไปค่ะและอันสุดท้ายนะคะเป็น left ventricle เป็นห้องที่มีกล้ามเนื้อหนาที่สุดค่ะสูบเลือดที่มีออกซิเจนออกไปทั่วร่างกายผ่าน aorta ค่ะ It's easier to understand if we look at them separately because each side of the heart has a different function. The cardiac cycle begins as deoxygenated blood flows from the body into the right atrium via the superior vena cava and inferior vena cava. In the next phase of the cycle, the right atrium contracts, pumping blood into the right ventricle through the tricuspid valve. Once the right ventricle fills with blood, the tricuspid valve closes to prevent blood flowing back into the atrium. The right ventricle contracts, forcing the pulmonary valve to open as blood is pumped into the pulmonary artery. Blood then travels to the lungs and the pulmonary valve closes. At the same time, the right atrium relaxes, ready to accept the next intake of blood. In the lungs, the blood picks up oxygen and releases carbon dioxide. Oxygenated blood flows from the lungs into the left atrium via the pulmonary veins. The left atrium contracts to pump blood into the left ventricle through the mitral valve. Once the left ventricle has filled with blood, the mitral valve closes. Next, the left ventricle contracts, forcing the aortic valve to open, allowing blood to be pumped into the aorta and from there around the body. The aortic valve closes to prevent blood flowing back into the left ventricle, and the left ventricle relaxes, ready to accept the next intake of blood. Cardiac cycle is now complete.